สวัสดีครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับวิดีโอแนะนำแท็กอนิเมะยอดนิยมวิดีโอนี้นะครับมาในหมวดความรักครับมาครับผมเริ่มเลยแล้วกันแท็กแรกนะครับ Family Life คือแท็กที่บอกว่าเป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเลือดเดียวกันหรือไม่ก็ตามสำหรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำ Spy Family อีกแล้วครับกับเรื่องราวของครอบครัวจำเป็นนะครับที่เต็มไปด้วยสมาชิกที่แพรวๆนะครับอย่างพ่อที่เป็นสปายแม่ที่เป็นนักฆ่า แล้วก็ลูกที่อ่านใจได้เรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำคุณมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวครอบครัวเนี่ยมันขาดเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับกับแคลนนาดในเรื่องราวความรักของครอบครัวที่จะทำให้คุณเนี่ยอบอุ่นไปทั้งหัวใจเลยแหละครับเรื่องนี้นะครับโคตรดีผมแนะนำมากๆเลยครับแล้วก็สุดท้ายครับผมกับโคบายาชิซังชิโนะเมดดราก้อนเป็นเรื่องราวของสาวโสดนะครับที่ไปพามังกรมาอยู่ด้วยที่บ้านเป็นเรื่องราวชิลๆสบายๆนะครับถ้าว่าคุณต้องการหาเรื่องผ่อนคลายดูครับแท็กต่อมาครับ marriage คือแท็กที่บอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานนะครับหรือว่าชีวิตหลังการแต่งงานสำหรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำเรื่องขนาดเหมือนเดิมครับแท็กต่อมาครับ found familyคือแท็กที่บอกว่ามีกลุ่มคนนะครับที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดเนี่ยมาอาศัยอยู่แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำเรื่องเดิมที่เคยแนะนำไปแล้วครับทั้ง Spy Family แล้วก็ Kobayashi San Shino Maid Dragon เพิ่มเติมคือเรื่องนี้ครับกับ Angel Beat กับเรื่องราวของกลุ่มนักเรียนนะครับที่มาในสถานที่ประหลาดผมพูดแค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยวมันสปอยเนาะแต่ถ้าคุณชอบแนว Coming of Age เนี่ยเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแท็กต่อมาครับ Adoption คือแท็กที่บอกว่ามีตัวละครในเรื่องนะครับเป็นเด็กที่ถูกรับไปเลี้ยงโดยผู้ปกครองใหม่ผมก็แนะนำเรื่อง Spy Family อีกแล้วครับเพิ่มเติมคือ Sosono Frieren กับเรื่องราวของเอลฟ์ในโลกแฟนตาซีสุดชิลนะครับที่มีการรับเด็กสาวมนุษย์เนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับกับไซโยอาสะกับเรื่องราวของชนเผ่าแห่งการจากลานะครับในโลกดาร์กแฟนตาซีคล้ายๆกับเรื่องที่แล้วเลยแต่ว่าตัดแอคชั่นดูเดือดออกไปนะครับกลายเป็นแนวดราม่าไปเลยในมูฟวี่ตอนเดียวจบนะครับเรื่องนี้คุณภาพมากๆนะครับอยากให้ไปดูกันเลยแท็กต่อมาครับทวินคือแท็กที่บอกว่ามีตัวละครที่เป็นพี่น้องที่เกิดมาพร้อมกันครับสำหรับแท็กนี้เนี่ยผมขอแนะนำเรื่องโอชิโนโกะกับเรื่องราวของเด็กฝาแฝดที่กลับชาติมาเกิดนะครับแล้วก็มีแม่เป็นไอดอลที่พวกเขารักด้วยแต่ว่าช่วงเวลาดีๆก็มีแค่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยโดนฆาตกรรมไปเลยเรื่องราวการแก้แค้นของพี่น้องคู่นี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเองได้เลยครับแต่ถ้าคุณอยากจะหาแนวโรแมนต์มาดูแล้วก็ผมขอแนะนำเรื่องโกโทวินโนะฮานาโยมิกับเรื่องราวของหนุ่มบ้านจนนะครับที่ต้องมาสอนสาวๆแฝด5ให้จบการศึกษาไปให้ได้ก็เป็นแนวโรแมนต์ฮาเลมวายป่วงอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแท็กต่อมาครับ Orphans คือแท็กที่บอกว่ามีตัวละครที่เป็นเด็กกำพร้านะครับเพราะว่าสูญเสียพ่อหรือว่าแม่ไปครับสำหรับแท็กนี้นะครับผมก็ขอแนะนำเรื่องเดิมเลยนะครับกับโอชิโนโกะหรือสำหรับคนที่อยากจะดูแนวแอคชั่นนะครับผมก็ขอแนะนำคิเมซึโนะไยบะกับเรื่องราวของโลกนะครับที่มีอสูรคอยเข็นฆ่ามนุษย์ครอบครัวของพระเอกนะครับโดนอสูรจัดการเขาก็เลยไปเป็นนักล่าอสูรครับเรื่องนี้ก็ดีครับถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูแท็กต่อมาครับIncest คือแท็กที่บอกว่ามีความรักความชอบนะครับระหว่างบุคคลในสายเลือดเดียวกันสำหรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำเรื่องแกลนบูครับกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มนะครับที่ย้ายมาอยู่กับญาติหลังจากขึ้นมหาลัยทำให้เขาได้รู้จักกับชมรมนั่งดื่มชมรมดำน้ำที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลจะมีการอินเซสที่คนไหนเนี่ยผมไม่บอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันสปอยเนาะแต่ถ้าคุณเบื่อแนว Slice of Life นะครับแล้วก็อยากได้แอคชั่นมันๆแล้วก็ผมก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับมาโอกะโคโคโนเรตุเซเรื่องราวของพี่น้องที่ดูเหมือนว่าจะมีความลับที่บอกใครไม่ได้นะครับในโรงเรียนจอมเวทครับผมที่เหลือคุณไปดูเองแล้วกันนะครับผมเรื่องนี้ผมชอบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นภาพเพลงเนื้อเรื่องผ่านเกณฑ์ผมหมดเลยครับแท็กต่อมาครับอินเซกิคือแท็กที่บอกว่ามีความรักระหว่างคนในครอบครัวที่ไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกันนะครับสำหรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำเรื่องโมโตะคาโนะกับเรื่องราวของหนุ่มสาวที่แยกทางหลังจากที่ผิดใจกันแต่ว่าแค่เดือนเดียวนะครับก็ต้องมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วเพราะว่าพ่อแม่ของทั้งคู่ได้แต่งงานกันเฉยเลยถ่านไฟเก่าก็ปะทุสิครับรออะไรถ้าใครชอบเรื่องหวานๆนะครับเรื่องนี้ห
หวานถึงใจเลยนะครับงานดีครับไปดูกันได้แท็กต่อมาครับเอจแกปคือแท็กที่บอกว่าเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวที่มีอายุที่แตกต่างกันหลายๆปีครับสำหรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำเรื่อง Violet Evergarden ครับกับเรื่องราวของเด็กสาวในหน่วยทหารนะครับที่อยากจะเป็นพลังให้กับผู้พันหัวหน้าหน่วยของเธอเรื่องนี้นะครับโรแมนซ์มีน้อยนะครับขอเตือนไว้ก่อนแต่ว่าเนื้อเรื่องนะครับยกนิ้วให้เลยนะครับงานดีจัดๆเลยกับอีกเรื่องหนึ่งครับรีไลฟ์เรื่องราวของชายหนุ่มที่รับโอกาสย้อนกลับไปใช้ชีวิตม.ปลายอีกครั้งใครที่ชอบแนวย้อนวัยนะครับเรื่องนี้สนุกครับไปลองดูกันได้แท็กต่อมานะครับ Boy Love หรือว่ายาโอยคือแท็กที่บอกว่ามีเรื่องราวโรแมนซ์ของตัวละครชายกับชายนะครับบางเว็บเนี่ยอาจจะแยกเป็น2แท็กหรือว่ารวมไปเลยก็ได้คือแท็กนี้ผมเคยดูแค่ Hunter อะครับคือเรื่องมันยังไม่จบบริบูรณ์นะครับผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูไปจะโดนลอยแพ้อารมณ์ค้างกับผมแท็กต่อมานะครับ Girl Love หรือว่ายูริคือแท็กที่บอกว่ามีเรื่องราวโรแมนซ์ของตัวละครหญิงกับหญิงนะครับโดยแท็กนี้เนี่ยผมขอแนะนำเรื่องโคบายาชิซังชิโนะเมดดราก้อนเหมือนเดิมครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับกับลิโคลิสลิคอยกับเรื่องราวของสาวๆนักฆ่าในชุดนักเรียนนะครับหรือก็คือจอห์นวิกแบบอนิเมะนั่นแหละถ้าคุณชอบพวกแนวกันไฟยิงกันมันๆแล้วก็ไปดูเลยครับสนุกดีแท็กต่อมาครับ heterosexual คือแท็กที่บอกว่าเป็นเรื่องราวความโรแมนติกของชายแล้วก็หญิงนะครับถ้าเกิดว่าเห็นแท็กนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องรักๆแน่นอนนะครับแท็กนี้นะครับเป็นแท็กที่มีในเกือบทุกเรื่องเลยครับผมขอข้ามเรื่องที่ผมพูดไปแล้วในวิดีโอนี้นะครับผมขอแนะนำเป็นเรื่อง My Dress Up Darling แล้วกันครับกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มนะครับที่หมกมุ่นอยู่กับการทำตุ๊กตาจนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับสาวคอสเพย์นะครับที่ลากเขาไปเปิดโลกกว้างทำชุดคอสเพย์เรื่องนี้คุณภาพมากๆเลยนะครับไปดูกันได้ต่อมานะครับถ้าเกิดว่าหวานๆอย่างเดียวเนี่ยไม่พอใจคุณนะครับแต่ว่าอยากได้แบบดราม่าผสมขมๆด้วยนิดนึงนะครับผมขอแนะนำโทระโดระครับกับเรื่องราวของหนุ่มหน้าโหดกับสาวหัวร้อนนะครับในความสัมพันธ์อันซับซ้อนไปฟังเต็มๆในวิดีโอแนะนำของผมดีกว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องครับกับชิกาซึวะคิมิโนะอุโซะกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มอดีตเจ้าของรางวัลแข่งขันเปียโนมากมายแต่เพราะอดีตอันเลวร้ายทำให้เขาหันหลังให้กับวงการกลับมาเป็นแค่คนธรรมดาในโลกอันไร้สีสันจนกระทั่งเขาเจอกับสาวคนหนึ่งเรื่องนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะครับใครที่ซื้อหูฟังดีๆมาก็ได้เวลาใช้แล้วเว้ยของมันต้องดูต้องฟังจริงว่ะแท็กต่อมาครับ Cute Girl Doing Cute Thing คือแท็กที่บอกว่ามีสาวๆที่สนิทกับเพื่อนมากๆนะครับแล้วก็ทำอะไรน่ารักด้วยกันครับแท็กนี้นะครับใกล้เคียงกับยูริอยู่ครับผมอันนั้นจะความสัมพันธ์ลึกซึ้งกว่าอันนี้นิดนึงนะครับสำหรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำเรื่องโอนิจังวะโอชิไมะกับเรื่องราวของพี่ชายที่โดนน้องสาวเปลี่ยนให้กลายเป็นน้องสาวแทนนะครับเพลินๆดีครับเรื่องนี้หรือสำหรับคนที่ต้องการแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับผมก็ขอแนะนำเรื่องดัมเบลนั้นกิโลโมตลึกับเรื่องราวของสาวที่ปล่อยตัวเกินไปหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องไปเข้ายิมนะครับเธอได้รู้จักกับสาวๆคนอื่นๆในยิมครับผมเรื่องนี้เป็นแนวความรู้นะครับสาระการออกกำลังกายเน้นๆเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับกับมิคาคุนินเดะชินโกเกะกับเรื่องราวของสาวน้อยนะครับที่อยู่ๆก็เพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีคู่มั่นอยู่แล้วและคู่มั่นของเธอนี่ก็แปลกๆซะด้วยนะครับผมเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ดูเพลินๆอีกแล้วครับผมไปลองดูกันได้แท็กต่อมานะครับผม Cute Boy Doing Cute Things ก็คือตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเป็นผู้ชายแทนแท็กนี้ผมไม่มีเรื่องแนะนำนะครับผมต่อไปเลยแท็กต่อมานะครับฮาเลมหรือว่า Female Harlem ครับคือแท็กที่บอกว่าเป็นเรื่องราวความรักนะครับที่มีสาวๆมากกว่า1คนมาหลงรักผู้ชายคนเดียวกันครับแนวนี้นะครับจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายแล้วก็ตัวละครสาวๆที่มากมายนะครับแล้วก็มีเรื่องเยอะมากเลยนะครับแต่ผมคัดมาให้แค่3เรื่องพอครับเรื่องแรกนะครับโซราโนะโอโตชิโมโนะกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มนะครับที่ไปเก็บนางฟ้าหลงมาได้คนเดียวแต่คนอื่นก็เพิ่มมาเรื่อยๆเลยครับเป็นเรื่องที่ตอนต้นดูไร้สาระนะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยก็ไปช่วยโลกเนื้อเรื่องบียอนดีครับไปดูกันได้เรื่องที่2นะครับกับTo Love Blue เรื่องนี้ครับคือคลาสสิกฮาเลมเลยครับผมพระเอกโชคดีสาวๆหลงรักไปเรื่อยๆเลยครับตามสูตรเป๊ะเรื่องที่3โอริโอสุคินาโนะวะโอไมดาเคคายะกับเรื่องราวของชายหนุ่ม2หน้านะครับที่แอบหวังจะคบกับสาวๆรอบๆตัวแต่แผนของเขาก็พังหมดครับเพราะว่าเพื่อนหล่อเกินแผนชั่วครั้งใหม่ของเขาจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องนี้สนุกดีครับผมความสัมพันธ์ของคนในเรื่องเนี่ยมันมั่วดีผมชอบมากแท็กต่อมานะครับ Reverse Harlem หรือว่า Male Harlem ก็คือตรงข้ามกับแท็กเมื่อกี้นะครับขอให้นำเรื่องเดิมเลยครับกับโอริโอสุคินาโนะวะโอไมดาเคคายะไม่บอกอะไรนะครับเดี๋ยวมันสปอยไปดูเองดีกว่าครับแท็กต่อมานะครับ Love Polygon หรือว่า Love Triangle คือแท็กที่บอกว่ามีความรักของคนมากกว่า2คนในความสัมพันธ์เดียวกันนะครับก็ขอแนะนำเรื่องเดิมอีกแล้วครับกับโอริโอสุคินาโนะวะโอไมดาเคคายะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับกับซูเลดูเลชิลเดนกับเรื่องราวความรักของคนวัยรุ่นหนุ่มสาวหลากหลายคู่นะครับดูเพลินๆดีครับเรื่องนี้ตอนสั้นๆเหมาะกับคนเวลาน้อยด้วยแท็กต่อมาครับ Ensemble Cast คือแท็กที่บอกว่าเรื่องนี้นะครับมีตัวละครเยอะ
หลายคนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีคนไหนเด่นเป็นพิเศษนะครับคือมีสกินทางเท่าๆกันเลยสำหรับแท็กนี้นะครับผมขอแนะนำเรื่องอามากามิ SS กับเรื่องราวของเด็กหนุ่มนะครับที่เคยอกหักจนกลัวความรักนะครับเขาได้มาสัมผัสกับความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับจากสาวๆหลากสไตล์เรื่องนี้นะครับหวานมากๆเลยนะครับไปดูกันได้งานดีครับแท็กต่อมานะครับ rehabilitation คือแท็กที่บอกว่ามีตัวละครที่กำลังปรับตัวให้เข้ากับสังคมรอบๆตัวอยู่ครับโดยแนวนี้นะครับในตอนต้นเนี่ยตัวละครเหล่านี้มักจะมีปัญหาทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจนะครับทำให้ไม่สามารถปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆรอบๆตัวได้ครับสำหรับแนวนี้นะครับผมก็ขอแนะนำเรื่องเดิมไม่ว่าจะเป็นชิกาซึวะคิมิโนะยุโซะกับ Violet Evergarden ครับโอเคครับแท็กหมวดความรักความสัมพันธ์ยอดนิยมในโลกอนิเมะเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับอนิเมะทุกเรื่องที่ผมพูดในวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็กดไปดูวิดีโอแนะนำแต่ละเรื่องที่ผมทำเอาไว้ได้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเลยนะครับผมไปหาเรื่องสนุกๆมาดูต่อดีกว่าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ไปแล้วครับผมบายครับ